ได้พี่ GPS ค่อยๆลงค่อยๆเหนือค่อยๆลง
แต่ว่าเราจะไปที่น้ำตกเลยตามผมมาข้ามแม่น้ำสามสายนะครับบรรจบ สามสายมาบรรจบตรงนี้ โอ้สถานที่สวยมากนะครับค่อยๆลงค่อยๆลงสโนว์เกอร์เราสโนว์เกอร์ นี่คือเวลาถอยดู